พิพิธภัณฑ์ที่น่าเศร้าที่สุดในโลกไฟฟ้าช็อตเอาเตารีดหน้ากระสุนจริงทั้งนั้นเลยนะคะเย็นมากโหนี่คืออะไรอะกระจกที่เอามาแปะจะเป็นตัวแทนของผู้ที่เสียชีวิตก็มีทั้งหมด 182,000 แผ่นค่ะสวัสดียามเช้าจากเมืองซุไลมานียานะที่เคอร์ดิสถานประเทศอิรักนะคะเหตุผลที่มินมาที่นี่ก็คือง่ายมากๆคือมินอยากมาพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่าอัมนาสุรักนะคะพิพิธภัณฑ์นี้น่าจะถือว่าเป็นหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่หดหู่น่ากลัวแล้วก็น่าเศร้าที่สุดในโลกนี้เลยตึกแห่งนี้ซึ่งสมัยก่อนเป็นเหมือนศูนย์กลางอำนาจของซัดดัม ฮุสเซนทางตอนเหนือเนี่ยจะถูกทำลายแต่ว่าพี่น้องชาวเคิร์ดนะคะก็ตัดสินใจที่จะเก็บที่นี่เอาไว้นะเพื่อให้ได้เรียนรู้ค่ะก็เดี๋ยวเราเข้าไปข้างในดีกว่าเพราะตอนนี้เราถึงแล้วนะคะ Thank you Oh goshบริเวณนี้นะคะก็จะเห็นอาวุธยุทโธปกรณ์นะคะสมัยซัดดัม ฮุสเซนนี่แหละที่เขาครองอำนาจมาตั้งแต่ปี 2522 นะแล้วก็เสียชีวิตในปี 2559 นะคะด้วยการตัดสินแขวนคอแหละจากการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ชาวเคิร์ดค่ะ Awful sight. That's a rusting metal gate with a noose hung over it. แต่นั่นแหละอำนาจก็ทำให้คนกลายเป็นปีศาจได้นะที่เห็นนี่ก็คือกระสุนจริงทั้งนั้นเลยนะคะกระสุนปืนหมดแล้วคือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปในส่วนที่เรียกว่า torture room นะคะหรือว่าห้องทรมานนะเพราะว่าสมัยก่อนนะคะช่วงที่ซัดดัม ฮุสเซนเนี่ยเขาอยู่ในอำนาจนะเขาก็ได้มาตั้งศูนย์อยู่ที่นี่แล้วเขาก็มีชื่อเสียงในเรื่องการฆ่าคนในประเทศด้วยกันเองก็เขาจะแบบระหวาดระแวงนิดนึงใครไม่เชื่อเขาใครทำต่างจากเขาก็คือนะคะห้องแห่งนี้นะคะมีความกว้างแค่16 ตารางเมตรนะคะเป็นห้องทุบตีเนี่ยกาดนะคะจะทำอะไรกับคนที่เขาจับมาก็ได้จะทุบจะตีจะเตะจะฟาดจะอะไรก็ได้นะคะเป็นแค่รูปปั้นแต่ว่าบอกเลยว่าคนลุกสู้เลยส่วนห้องนี้นะคะเท่านี้เองนะเรียกว่าห้องทรมานทางจิตอ่ะเขาจะให้คนมานั่งในนี้นะคะเปิดประตูไว้แล้วให้ได้ยินเสียงกรีดร้องทั้งมีเสียงผู้หญิงและเด็กด้วยเพื่อให้รู้สึกว่าเขาจะโดนแบบเดียวกันหรือไม่ก็ครอบครัวเขาภรรยาลูกเขากำลังถูกทรมานอยู่นะคะนี่ก็คือห้องนี้นะห้องนี้เขาเก้าอี้และโต๊ะนี้นะคะก็ใช้สำหรับสอบสวนนักโทษของเขานะคะแล้วเขาก็จะให้แบบไฟฟ้าช็อตเอาเตารีดหน้าฟาดด้วยสายไฟปล่อยไฟเข้าล่างเนี่ยนะคะนักสู้ชาวเคิร์ดหลายคนก็เสียชีวิตที่ห้องนี้นะคะนี่นะคะคือกำแพงที่นำไปสู่ห้องสอบสวนซึ่งปกติแล้วก็จะเต็มไปด้วยเลือดเนื่องจากว่านักโทษถูกผลักกระแทกกับกำแพงแห่งนี้เพื่อเข้าไปสู่ห้องทรมานค่ะก็คือจริงๆที่นี่นะก็จะมีทั้งผู้หญิงแล้วก็เด็กที่ถูกทรมานด้วยนะคะโดยการทรมานคือจะแยกลูกออกมานะเพื่อให้คนเป็นแม่สารภาพอะไรเงี้ยค่ะคนลุกเลยมันเย็นมากโหนี่คืออะไรอะห้องน้ำค่ะยังไม่กล้าเข้าค่ะยังไม่รู้ค่ะอ่านไม่รู้เรื่องแล้วค่ะไป
เป็นห้องสำหรับก่อนที่จะนำไปสู่ศาลนะคะ ก็จะมีคนอยู่ในห้องประมาณ150 คนนะคะอยู่ในตรงนี้ค่ะเขาบอกแต่ละคนก็จะมีที่ยืนแบบน้อยมากไม่เอาไปเข้าไปเลยค่ะคือมินไปพิพิธภัณฑ์ที่รู้สึกว่าประมาณนี้ก็ที่นึกคำไม่ออกเลยอ่ะ ออกมาจากห้องนั้นแล้วนึกคำไม่ออกที่โปแลนด์ใช่ไหมเป็นของฮิตเลอร์ค่ะก็คือว่าเศร้าแล้วที่นี่คือแบบที่นี่นะคะเรียกว่า Hall of Mirror นะโดยกระจกที่เอามาแปะแต่ละแผ่นจะเป็นตัวแทนของผู้ที่เสียชีวิตแล้วถูกทรมานอยู่ที่นี่นะคะก็มีทั้งหมด 182,000 แผ่นค่ะอันนี้มันเป็นตัวแทนว่าปกติแล้วนะคะชาวเคอร์ดิชก็จะได้ใช้ชีวิตแบบนี้แหละแต่ว่าหลังจากที่ซัดดัม ฮุสเซนนะคะแล้วก็มีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์กันนี่นะคะก็ถูกพรากสิ่งเหล่านี้ไปจนหมดนะคะขอบคุณการมากนะคะที่เปิดให้มินเข้ามาเพราะเขาจะไปพักกินข้าวเดี๋ยวมินรีบออกไปนะคะ Thank you No Thailand Thailand ดี Thank you so muchก็หลังจากที่ได้เดินที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้แล้วนะคะการที่พูดว่านี่คือหนึ่งในพิพิธภัณฑ์ที่โหดหู่โหดร้ายแล้วก็น่าเศร้าที่สุดอ่ะไม่ใช่สิ่งที่เกินจริงไปเลยนะก่อนมาก็ทำกันบ้านมาเยอะแหละอ่านดูรูปอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่คิดว่ามันจะรู้สึกขนาดนี้คือเราไม่นึกเลยว่ามนุษย์คนนึงจะทำกับมนุษย์อีกคนได้ขนาดนี้ก็จริงๆแล้วถ้าย้อนกลับไปดูซัดดัม ฮุสเซนนะจะเห็นว่าเขาไม่ใช่คนเลวร้ายตั้งแต่แรกนะเขาได้รับรางวัลยูเนสโกนะคะในด้านการพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่คนอิรักนะเขาทำเรื่องสิทธิสตรีการพัฒนาเศรษฐกิจสาธารณูปโภคที่นี่เยอะแยะมากแต่พอวันนึงเขาขึ้นมาที่อำนาจเพื่อรักษาอำนาจนำไว้มันทำให้คนเป็นบ้าจริงๆอ่ะเขาสังหารคนไปเยอะมากเขานำประเทศอิรักไปสู่สงครามเยอะมากการที่ข้าชาวเคิร์ดตัดสินใจเก็บที่แห่งนี้ไว้นะเพื่อระลึกถึงการที่เขาถูกทรมานแล้วก็ประวัติศาสตร์ที่เจ็บปวดนะคะมินว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีอ่ะมันเตือนใจอ่ะประวัติศาสตร์มันควรจะสอนให้เรารู้จักการเรียนรู้แหละเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำอ่ะก็หวังว่าเราจะได้เรียนรู้อะไรกันบ้างนะถึงแม้ว่าปัจจุบันดูจะไม่ค่อยเรียนรู้กันนะแต่หวังแล้วว่ามันจะไม่เกิดซ้ำขึ้นอีกแล้วก็ไม่ต้องมีที่แห่งนี้หรือที่อีกหลายๆแห่งทั่วโลกเกี่ยวกับสงครามกับทรมานอะไรเหล่านี้เกิดขึ้นอีกเลยนะก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะคะเราจะเข้าไปในเมืองนะวันนี้เป็นธีมแบบสงครามนะฉันมินจะพาไปเดินในถนนที่ขายปืนนะดูจากรูปนะเขาขายปืนกันแบบโอ้บันเริ่มเลยนะก็เดี๋ยวเราไปดูกันอย่าเศร้านะอย่าเศร้าบอกตัวเองว่าอย่าเศร้าไปค่ะตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่คานาก้านะคะเขาจะมีร้านขายปืนอยู่ตรงนี้ค่ะอ๋อผิดอันค่ะอันนี้ค่ะ Hello นี่ไม่เคยเห็นปืนเยอะขนาดนี้เลยค่ะเขาเป็นชาตินักรบ My hostel said I can come here and have a look at guns because I never seen big guns before. You buy again? To go home? I can Russian. $800. What about this? German. German. For hunting. Oh, and this is hunting too? No, it's for war. M16 USA. M16 USA. So like everyone can come here and buy guns. Can I buy guns? The Kurdish buy everyone here. You can't buy. So
So only soldiers can buy guns here? Yes. I thought the government gives soldiers guns. They buy the better one and they sell. Maybe if I have money, I will go buy the better guns for How much is those one though? 2,500. Oh, thank you. เป็นขอเขาถือกันนะ What is this one? M4. M4. Yes. So heavy. I think you know how to use I it. don't. I watched sure? it in the movie. Don't shoot me. I There's a watched bullet it. in there. Is there bullet? Yes. No. I'm joking. Really? Oh God. I love bullet. This one's get 60 bullets in there. Oh my God. Oh gosh. Do you know how to use gun? Everyone know how to use guns. You must know. Why? Because we are living between 4 countries and all of them our enemy. Who Yes, teach you to use gun? myself. Thank you so much. Bye. และนี่ก็คืออีกมุมของอิรักค่ะมุมที่หลายคนยังคุ้นเคยจากการอ่านข่าวมาบ้างมุมที่มีสงครามปืนความรุนแรงมันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆแต่สิ่งที่อยากจะบอกหลังจากการเดินทางที่อิรักก็คือนี่ไม่ใช่ทุกอย่างของเขาอิรักไม่ใช่ความรุนแรงทุกที่ถึงแม้จะมีมุมมืดบ้างบางที่อาจมีมากกว่าคนอื่นหน่อยแต่ทุกที่ก็มีความสว่างสดใสอยู่เสมอมินเชื่อว่าในความมืดแสงสว่างยิ่งสว่างขึ้นไปอีกเหมือนกับประเทศนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณรอยยิ้มมิตรภาพเสียงหัวเราะอาหารและก็น้ำใจของทุกคนที่ให้มินตลอดเวลาที่อยู่ที่อิรักถึงแม้เราจะไม่เคยได้รู้จักกันมาก่อนก็ตามขอบคุณจริงๆนะคะแล้วหวังว่าจะได้พบกันใหม่ค่ะ